ไม้แรกครับกับการตกชะโดเหยื่อสดครั้งแรกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวกันได้ตัวขึ้นมาครับค่อนข้างทุลักทุเลครั้งแรกนะครับไม่เคยตกเหยื่อสดทุลักทุเลมากตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ3โลนะครับน่าจะประมาณ3กิโลก็เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันติดตามคลิปหน้าครับผม